ก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสมาชิกที่รักและผู้ที่ชื่นชอบงานถักทุกท่านนะคะวันนี้สาวน้ำมนต์ก็มีลายเสื้อสวยๆมาชวนเพื่อนๆถักอีกแล้วค่ะก็ขอหยิบยกดอกหางนกยูงนะคะ งานตัวนี้จะปรับเป็นคอวีค่ะเห็นเพื่อนๆท่านหนึ่งถักเป็นคอวีแล้วสวยงามนะคะอันที่จริงสาวน้ำมนต์เคยลงคลิปสอนไปนานแล้วเป็นเสื้อตัวสีแดงนี่ค่ะเป็นคอกลมนะคะตรงแขนก็จะเป็นระบายย้วยๆตามที่เพื่อนๆเห็นตามภาพนี่แหละค่ะแต่ว่าในวันนี้นะคะสาวน้ำมนต์จะทำเป็นคอวีถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อทักทายกันได้นะคะตอนนี้เพื่อนๆดูอยู่ที่ประเทศไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้ค่ะถ้าไม่เข้าใจจุดไหนก็สอบถามได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ถักในวันนี้เราเลือกเป็นไหมที่เรามีก็คือไหมเมทัลลิกหรือเขาเรียกว่าไหมแมวนะคะเส้นขนาด16ตัวนี้เป็นผสมดิ้นเงินด้วยนะคะเพื่อนๆให้เตรียมไว้ถักเสื้อทุกลายเลยนะคะเกือบทุกลายประมาณ300 กรัมค่ะนอกจากลายยากๆถึงจะเป็น400 กรัมหรือเป็นเสื้อแขนยาวนะคะตัวนี้สาวน้ำมนต์จะถักตามที่เรามีไหมเหลืออยู่ก็คือจะถักเป็นเสื้อแขนสั้นนะคะเป็นคอวีแล้วก็ความยาวนี่ตามต้องการเลยนะคะเพื่อนๆส่วนเข็มก็แมทกับไหมเส้น16ที่สาวน้ำมนต์ใช้ติดมือสำหรับเส้น16ก็ประมาณ 1.75 หรือ 1.5 ก็ได้นะคะเกี่ยวไม่หลุดเป็นใช้ได้แล้วก็ตัวมาร์กหรือตัวงอเราจะแยกเป็น4มุมนะคะในวันนี้เราจะใช้สีต่างนี่คือจุดเริ่มต้นอีก3สีก็คือ3มุมที่เหลือถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวมาร์กก็ใช้เป็นเข็มกัดหรือเป็นไหมต่างสีที่ไม่ใช่สีที่เพื่อนๆกำลังถักอยู่นี้มาผูกติดเพื่อจะให้รู้เป็นจุดกำหนดจุดมุมหรือจุดจบงานหรือจุดเริ่มงานนั่นเองนะคะมาดูการถักกันเลยค่ะเราจะขึ้นงานเป็นห่วงนะคะเสื้อตัวนี้สาวน้ำมนต์จะถัก38ถึง40ใส่ได้เดี๋ยวให้เพื่อนๆตั้งใจดูคลิปแล้วนะคะแล้วจะรู้ว่าตัวเองต้องการใช้กี่ห่วงกันนะคะให้ดูคลิปก่อนให้เข้าใจนะคะเราจะถักเป็นห่วงแบบนี้ขึ้นมาแล้วเราจะใช้โซ่3ค่ะ1 2 3แล้วก็บวกอีกโซ่1เป็นโซ่4นะคะให้พันเข็มปักลงมาในโซ่1ที่เราขึ้นงานดึงขึ้นมาปลด2ปลด2เราจะได้ห่วงเล็กๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ต่อไปเราจะถักแค่โซ่3นะคะแล้วก็พันเข็มแทงผ่าน2เส้นนี้ดึงขึ้นมาให้เท่ากันกับโซ่3ค่อยปลดค่ะนี่คือ2ห่วงต่อไปก็ถักโซ่3หมดนะใช้โซ่4แค่ห่วงที่เราเริ่มงานเพราะเราต้องปักลงในโซ่แรกนะคะเพื่อนๆพันเข็มดึงขึ้นมาให้เท่ากันกับโซ่3ก่อนแล้วค่อยปลดเราจะถักแบบนี้ไปทั้งหมด60ห่วงนะคะให้เพื่อนๆดูคลิปก่อนเนาะแล้วค่อยไปปรับเอาว่าเพื่อนๆต้องการไซส์ใหญ่ไซส์เล็กขนาดไหนเราจะมีการปรับแพทเล็กน้อยนะคะเพื่อความเหมาะสมในชิ้นงานที่เรากำลังถักนั่นเองถักไปจนครบทั้ง60ห่วงค่ะเราก็ได้ถักครบทั้ง60ห่วงแล้วนะคะทีนี้เราจะติดมาร์กตัวแรกของเราใช้สีเขียวนะคะก็คือห่วงแรกที่เราขึ้นงานเราจะติดไว้ตรงนี้คือจุดเริ่มงานของเรานะต่อไปเราจะเริ่มถักขึ้นตรงช่วงฐานดอกนะคะเราจะพลิกงานค่ะพลิกงานเราจะถักลงในด้านโซ่นะคะต่อไปนี้พลิกงานเราจะขึ้นงานด้วยโซ่4 1 2 3 4แล้วให้พันเข็มหรือ F นะคะลงตรงจุดที่ว่าเราจบงานเห็นไหมคะจบงานที่ว่าห่วงสุดท้ายตรงช่วงนี้นะคะลงนี้เลยตรงจุดนี้ดึงขึ้นมาปลด2ปลด2เสร็จแล้วเราจะถักมุมที่1นะคะเราจะถักโซ่3เสร็จแล้วให้ F หรือพอ1คอ2ครั้งลงในห่วงถัดไปนะคะครั้งที่1ปลดหมดนะคะก็ครั้งที่2ลงที่เดิมปลดหมดค่ะขั้นงานได้โซ่2แล้วก็ F หรือพอ1คอ2ครั้งลงที่เดิมนะคะนี่คือมุมที่1ของเรา
จะเป็น F 2 หลักขั้นงานด้วยโซ่2แล้ว F 2 หลักลงที่เดิมนี่คือมุมเราก็จะติดมาร์กสีส้มไว้นะคะนี่ค่ะออกจากมุมเราจะใช้โซ่3 1 2 3แล้วให้ x ลงห่วงถัดไปค่ะครั้งที่1โซ่3 x ลงห่วงถัดไปครั้งที่2 1 2 3โซ่3ครั้งที่3ก็ x ลงห่วงถัดไปเราได้ครบ3ห่วงแล้วเราจะถักฐานดอกนะคะ f ลงไปในห่วงถัดไป5ครั้ง1 2 3 4 5ครบ5หลักก็ x ลงห่วงถัดไปต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มถักโซ่3ทำ3ห่วงเหมือนเดิม1 2 3ห่วงที่1 x ลงไป1 2 3ห่วงที่2 x ลงไปห่วงถัดไปค่ะ1 2 3 x ลงห่วงถัดไปได้ครบ3ห่วงเราก็จะเริ่มถักฐานดอกนะคะด้วย f 5 หลักลงในห่วงถัดไปนั่นเอง1 2 3 4 5ครบ5หลักก็ x ลงห่วงถัดไปนี่คือ2เซตแล้วนะคะเราจะถักอีก1เซต1 2 3โซ่3 x ห่วงที่1 1 2 3 x ครั้งที่2 1 2 3 x ครั้งที่3ได้ครบ3ห่วงก็ถักฐานด้วย f 5 หลักลงในห่วงถัดไป1 2 3 4 5ครบ5หลักก็ x ลงห่วงถัดไปเราถักได้ครบ3เซตแล้วนะคะทีนี้เราก็จะถักเข้ามุมเราก็จะถักย้อนเหมือนฝั่งนี้ค่ะก็คือถัก3ห่วงนะคะโดยห่วงที่3เนี่ยเราจะไม่ปักลงฐานนะเราจะปักลงมุมลักษณะเดียวกันค่ะ1 2 3ห่วงที่1 x ลงไป1 2 3ห่วงที่2 1 2 3พอครั้งที่3เนี่ยเราจะไม่ถักฐานนะคะเราจะปักมุมเหมือนลักษณะที่เราขึ้นงานก็คือ f 2 หลักลงไปในห่วงถัดไปค่ะ f ครั้งที่2ลงไปขั้นงานด้วยโซ่2นะคะในมุมแล้วก็ f 2 ครั้งลงที่เดิมแล้วเราก็จะติดมาร์กไว้นะคะนี่คือจุดมุมจุดที่2ของเราทีนี้เรามาดูงานตรงนี้สาวน้ำมนต์จะกำหนดเป็นช่วงแขนนะนับจากมุม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4ตรงระหว่างลายมันจะใช้5ห่วงนะคะแต่ตรงช่วงมุม1 2 3 4แล้วก็ลงมุมมาฝั่งนี้นะคะไม่นับตรงนี้เราจะนับตรงมุม1 2 3 4เห็นไหมคะตรงช่วงที่เราแยกมุมเราจะใช้4ห่วงแต่ตรงช่วงระหว่างลายจากจุดนี้ถึงจุดนี้1 2 3 4 5นะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้แขนกว้างก็เพิ่มตรงฐานดอกตรงนี้1เซตก็คือ5ห่วงนั่นเองค่ะต่อไปเราได้แขนด้านขวานะคะต่อไปเราจะถักไปด้านหลังนะคะถักด้านหลังตรงนี้จากมุมนี้มาถึงมุมนี้แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแขนด้านซ้ายนั่นเองค่ะเราจะถักออกจากมุมลักษณะเหมือนเดิมนะคะโซ่3 1 2 3 x ลงห่วงถัดไปครั้งที่1 1 2 3ครั้งที่2 1 2 3ครั้งที่3 x ลงไปในห่วงถัดไปเราก็ถักฐานนะคะด้วย f 5 หลักลงไป1 2 3 4 5ครบ5หลัก x ลงไปทีนี้ก็เริ่มถักเซตที่2โซ่3ห่วง x ครั้งที่1 1 2 3
ครั้งที่สอง1 2 3ครั้งที่3ครบ3ครั้งก็ถักฐานด้วย F 5 หลักลงไปครบ5หลักก็ x ลงห่วงถัดไปเสร็จแล้วก็ถักเซตแบบนี้อีกนะคะเราจะถักอีก2เซตค่ะนี่ค่ะจากมุมนี้นะคะอันนี้คือกำหนดเป็นด้านหลังใช่ไหมเราถัก1เซต2เซต3เซต4เซตทีนี้เราก็จะถักมุมก็คือโซ่3ถัก3ห่วงโดยห่วงที่3ถักมุมนะคะ1 2 3 x ครั้งที่1 1 2 3 x ครั้งที่2 1 2 3โซ่3ครั้งที่3นี่เราไม่ถักฐานนะคะอย่าลืมเราจะลงมุมด้วย f 2 หลักลงไปในห่วงถัดไปค่ะในมุมโซ่2นะคะแล้วก็ f 2 หลักลงที่เดิมแขนขวาแล้วด้านหลังแล้วเราก็จะติดมุมนี้เป็นมุมที่3นะคะนี่เสร็จแล้วที่เหลือก็จะเป็นแขนด้านซ้ายลงไปหาจุดสีเขียวหรือจุดที่เราเริ่มงานนะคะเราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นมุมที่4นะคะออกจากมุม1 2 3 x ครั้งที่1ลงไป1 2 3 x ครั้งที่2ลงไป1 2 3 x ครั้งที่3ลงไปเสร็จแล้วก็ถักไอ้ฐานนี่ f 5 หลักลงในช่องถัดไป1 2 3 4 5ครบ5หลักก็ x ลงไปเซตถัดไปค่ะเราก็ถักโซ่3ห่วง1 2 3ครั้งที่1 1 2 3ครั้งที่2 1 2 3ครั้งที่3แล้วก็ถักฐานเซตที่2 f 5 หลักลงไปในช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ให้ x ลงช่องถัดไปต่อไปเราก็ถักเหมือนเดิม1 2 3ครั้งที่1 1 2 3ครั้งที่2 1 2 3ครั้งที่3ได้ครบ3ห่วงก็ถักฐานด้วย f 5 หลักลงไป1 2 3 4 5ครบ5หลัก x ลงช่องถัดไปได้ครบ3ฐานเท่ากันกับแขนฝั่งนี้แล้วนะคะทีนี้เราก็จะถักมุม1 2 3 x ลงไป1 2 3 x ครั้งที่2 1 2 3พอครั้งที่3นะคะเราก็จะปักถักมุมเหมือนฝั่งนี้เลยค่ะ f 2 หลักลงไปค่ะครั้งที่1ครั้งที่2ในมุมก็อย่าลืมขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ f 2 หลักลงที่เดิมแล้วก็อย่าลืมถักเหมือนกันนะคะซ้ายขวาตรงนี้เห็นไหมคะที่เราขึ้นงานจะเป็นเหมือน V เล็กๆค่ะโซ่3นะคะตรงมุมออกจากมุมตรงนี้นะคะโซ่3ก่อนแล้วก็ถัก V ค่ะ F ลงไปตรงจุดโซ่1ที่เราขึ้นงานเห็นไหมคะปักลงไปดึงขึ้นมาปลดขั้นงานในโซ่1แล้วก็ให้ F ลงที่เดิมปลดหมดเลยค่ะนี่นะคะจบเหมือนกันซ้ายขวาเราจะให้ดูตรงจุดเริ่มงานเห็นไหมคะจุดเริ่มงานเราขึ้นงานด้วยโซ่4 F แล้วก็โซ่3แล้วก็ถักมุมอันนี้เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ
มุมโซ่3แค่มันย้อนซ้ายขวาแค่นั้นเอง ตรงนี้ก็จะเริ่มถักเฉียงออกมา ฝั่งนี้ก็จะถักเฉียงออกมาเป็นคอวีนั่นเองค่ะ วางงานให้ดูชัดๆนะคะ วางงานลงให้ดูนะคะ จะได้เห็นชัดๆ มุมที่1แล้วก็ฐานแขนซ้ายขวา1 2 3เราขึ้นฐาน3ช่วงลาย แต่เดี๋ยวลายจริงๆตรงแขนเราจะได้4ลายนะคะ มันจะบานออกไปเรื่อยๆมันจะดูเหมือนเล็กเหมือนคอเล็กใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวถักตอนขึ้นดอกมันจะขยายของมันเองค่ะ อันนี้แค่ตรงฐานพอตรงมุมเสร็จมุมแขนนะคะด้านหลังเราถักฐาน4ลาย1 2 3 4ถ้าขึ้นดอกจริงๆเราจะได้5ลายนะคะฉะนั้นเราแบ่งแบบนี้เราจะได้ดอกด้านหลัง5ดอกนะคะแขนซ้ายขวาเราจะได้4ดอกนั่นเองค่ะอันนี้คือตามความเข้าใจของเราเลยนะถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคดีๆกว่านี้ก็ถักไปตามสไตล์เพื่อนๆเลยค่ะแถวต่อไปนะคะเราพลิกงานเราก็จะถักย้อนไปจนสุดแถวฝั่งนู้นค่ะเราจะเรียกแถวนี้ว่าแถวที่2นะเราเรียกตามมุมเลยอันนี้คือมุมที่1เราก็จะเรียกแถวที่1ใช่ไหมคะง่ายดีเนาะแถวที่2ค่ะพลิกงานเราจะเริ่มขึ้นงานด้วยโซ่3แล้วให้เราเอฟนะคะ3หลักลงในโซ่1ตรงนี้เห็นไหมคะช่องเล็กๆตรงนี้เราจบด้วยโซ่1แล้วก็เอฟใช่ไหมคะทีนี้เราพลิกมาด้านนี้เราขึ้นงานด้วยโซ่3แล้วเราก็เอฟ3ครั้งลงในโซ่1ของแถวที่แล้ว1 2 3เราจะได้งานลักษณะนี้นะคะโซ่3แล้วก็เอฟ3ครั้งลงในโซ่1แถวที่แล้วทีนี้ถักมุม1 2 3 x ลงในโซ่3แถวที่แล้ว1 2 3แล้วเราจะถักลงในมุมนะคะ F 2หลักลงไปเหมือนเดิมตรงไหนถักมุมก็อย่าลืมถักมุมนะแล้วในมุมจะเป็นโซ่2แล้วก็ F 2ครั้งลงในมุมที่เดิมตรงมุมเน้นเลยนะคะถ้าถักตรงนี้พลาดงานเราก็จะไม่เฉียงออกนะคะให้เพื่อนๆสังเกตแล้วอย่าพลาดนะคะออกจากมุม1 2 3ก็ถักเหมือนกันนี่ค่ะ X ลงไปแล้วก็ถักโซ่3แล้วก็ F 3หลัก1 2 3 F 3หลักลงในช่องถัดไปเลยเราจะปรับงานนิดหน่อยนะคะจากแพทเพื่อความลงตัวของงานของเรานั่นเองและก็ความเข้าใจง่ายๆด้วยค่ะได้ครบ3หลักก็โซ่3 x 1 2 3 x ลงในห่วงที่เหลือเนี่ยเสร็จแล้วตรงซอกตรงนี้นะคะซอกตรงนี้ด้านนี้มันจะเป็น x ใช่ไหมคะเราจะถัก F 5หลักลงตรงซอกตรงนี้ค่ะ F ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5เราได้ครบ5หลักเราจะปัก X นะคะลง F หลักที่3ของแถวที่แล้วเห็นไหมคะดูด้านนี้1 2 3เห็นไหมคะมันจะอยู่กึ่งกลางถัก5หลักกึ่งกลางก็คือหลักที่3นั่นเองค่ะต่อไปเราก็จะถักเหมือนเดิมค่ะ F 5หลักลงซอกงานฝั่งนี้นั่นเองเนี่ยหรือตรง X แถวที่แล้วนะคะ1 2 3 4 5จะได้ลักษณะนี้นะตรงฐานจะลงซอกของแถวที่แล้วหรือตรง x ของแถวที่แล้วนั่นเองปัก x ลงกึ่งกลางเห็นไหมคะแล้วเราก็จะถัก x ลงห่วงถัดไปเสร็จแล้วก็ถักย้อนแบบนี้ค่ะโซ่3 1 2 3ในห่วงถัดไปนะคะเราก็ถัก f 3หลักลงไป1 2 3แล้วก็โซ่3 x ลงห่วงที่เหลือเสร็จแล้วเราก็จะถักลักษณะเดิมค่ะ F 5หลักลงซอกหรือตรง x แถวที่แล้วนั่นเองค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ปัก x บนหลักที่3มาฝั่งนี้เราก็ปักลงซอกงานเหมือนเดิมหรือตรง x แถวที่แล้วนั่นเอง1 F 5หลักนะคะ2 3
5 ครบ5หลักก็ x ลงห่วงถัดไปนี่ค่ะฐานของเราจาก1ก็จะเป็น2แล้วก็ขั้นงานตรงนี้มันก็คือดอกนั่นเองค่ะดอกหางนกยุงจะเริ่มขึ้นตรงนี้นะคะตรงนี้ไม่เกี่ยวตรงนี้คือฐานแล้วก็โซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิม f 3หลักลงไปในห่วงถัดไป1 2 3โซ่3 x ลงห่วงที่เหลือเสร็จแล้วก็ให้ f 5หลักลงใน x หรือในซอกงานของแถวที่แล้วซอกงานซ้ายขวาจะมีฐานด้วย f 5หลักได้ครบ5หลักเราก็ x ลงบนหลักที่3 1 2 3เห็นไหมคะจะกึ่งกลางพอดีเสร็จแล้วเราก็ถักลงในซอกฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ f 5หลักลงใน x แถวที่แล้ว1 2 3 4 5แล้วก็ x ลงห่วงถัดไปทีนี้มาถึงตรงมุมนะคะเราก็จะถักเหมือนกันกับฝั่งนี้เลย1 2 3 f 3หลักลงไปในห่วงถัดไป1 2 3โซ่3แล้วก็ x ลงในห่วงนี้จะเข้ามุมโซ่3แล้วก็ถักมุมค่ะมุมลงในมุม f 2หลักโซ่2 f 2หลักลงที่เดิมนับตรงมุมมันจะนับง่ายแถวที่1แถวที่2จากมุมนี้มาถึงมุมนี้เราก็ถักเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะถักให้ดูคร่าวๆนะคะเราจะไม่สอนยาวทั้งแถบทั้งแถวเลยนะโซ่3 x โซ่3แล้วก็ถักแบบนี้ f 3หลักลงไปในห่วงถัดไป1 2 3โซ่3แล้วก็ x ลงห่วงที่เหลือแล้วก็เริ่มถักฐานตรงซอกงานหรือตรง x แถวที่แล้ว f 5หลักลงไปได้ครบ5หลักก็ x ลงบนหลักที่3ของแถวที่แล้วแล้วก็ในซอกฝั่งนี้ก็ถักฐาน5หลักลงไป1 2 3 4 5แล้วก็ x ลงห่วงถัดไปนี่ค่ะแล้วก็เริ่มถักโซ่3แล้วก็ถัก f 3หลักนะคะเหมือนกันค่ะถักเหมือนกันทุกประการนะถ้าจำไม่ได้ก็มาดูตรงที่ถักเสร็จนี่ค่ะถักยาวไปตรงไหนถึงมุมก็ถักมุมลงไปพอมาแขนด้านซ้ายนี่ก็ถักเหมือนกันนะคะเหมือนกันหมดเลยจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวถักมาจนสุดแถวของอีกฝั่งถึงมุมนะคะก็อย่าลืมถักโซ่3 x ลงในนี้นะคะเหมือนกัน1 2 3 x ลงในโซ่3แถวที่แล้วซอกมุมตรงนี้งานเราจะได้ขยายออกนะคะอย่าลืมช่วงนี้เน้นเลยโซ่3แล้วเราก็จะถัก f 3หลักลงในจุดตรงนี้นะคะ1 2 3แล้วเราก็จะจบแถวนี้ด้วย f ค่ะปักลงประมาณโซ่3 1 2 3นะคะนี่ปักลงไปเลยซอกนี่แหละฝั่งนู้นมันขึ้นงานด้วยโซ่3ใช่ไหมฝั่งนี้เราก็จะจบด้วย f แทนโซ่3ค่ะเทียบเท่าเหมือนกันเดี๋ยวเราเปรียบงานให้ดูนะนี่ฝั่งนี้ขึ้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ f 3ตัวลงไปฝั่งนี้เรา f 3ตัวลงไปแล้วก็จบงานด้วย f มันก็จะเทียบเท่านะคะเหมือนกันทั้ง2ฝั่งอย่าให้พลาดนะนี่เน้นเลยจุดเริ่มงานจุดจบงานเน้นค่ะต่อไปแถวที่3พลิกงานเราจะขึ้นงานตรงนี้ค่ะการขึ้นงานเราก็จะขึ้นด้วยโซ่3เสร็จแล้วนะคะให้เราพันเข็มปักลงตรงหลักกลางหรือหลักที่2เห็นไหมคะ f 3หลักแล้วค่อยมาจบงานที่ f อย่ามั่วนะแถวนี้พอพลิกงานกลับเราจะปัก f ลงในหลักที่2นับฝั่งนี้ก็ได้นับง่ายดี1 2 3เห็นไหมคะปักลงในหลักที่
F 3 หลักลงไปขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ F ลงที่เดิมอีก3หลักเราจะเน้นนะคะขึ้นงานด้วยโซ่3ตรงนี้คือริมไม่เกี่ยวนะแล้วก็อย่าลืมด้วยเพราะว่าเดี๋ยวงานเราไม่ขยายมาเป็น V นะตรงริมโซ่3เสร็จแล้ว F 3หลักขั้นงานด้วยโซ่3 F 3หลักลงในหลักที่2ของแถวที่แล้วต่อไปโซ่3ตรงนี้อีกค่ะอย่าพลาดเราจะข้ามโซ่3ตัวแรกเราจะปักลงใกล้ๆมุมเห็นไหมคะมุมโซ่3มันจะมีโซ่3 2ห่วงเราข้ามห่วงแรกนะเฉพาะแถวนี้นะคะแล้วเราให้ปัก x ลงในโซ่3ข้างๆมุมแล้วค่อยโซ่3แล้วก็ลงในมุม f 2หลักโซ่2 f 2หลักลงที่เดิมแถวนี้จะเป็นลักษณะนี้นะคะโซ่3 x ลงข้างๆมุมโซ่3แล้วค่อยมามุมมาฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ1 2 3โซ่3 x ลงข้างๆมุมก่อนเนี่ยจะเหมือนกันทั้งสองข้าง x เห็นไหมคะเสร็จแล้วเราค่อยโซ่3แล้วค่อยมาถักแบบนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นฐานดอกนกยูงอย่างแท้จริงเลยนะคะหลักที่1หลักที่2ปักลงในหลักที่2ค่ะ F 3ตัวลงไปขั้นงานด้วยโซ่3 F 3ครั้งลงที่เดิมโซ่3แล้วก็ให้ x ข้ามไอ้ตรงโซ่3นี่นะคะ x ลงในหลักที่3ของแถวที่แล้วเห็นไหมคะแถวที่แล้วมันเป็น f 5หลักเราปักลงในหลักที่3กึ่งกลางแบบนี้ค่ะออกจากมุมแล้วก็ถักลักษณะฐานดอกหางนกยูงเสร็จแล้วโซ่3แล้วมาปักลงในหลักที่3ต่อไปตรงฐานนะคะฐานตรงนี้จะเป็นแถวสุดท้ายของฐาน F 5หลักลงไปในจุดกึ่งกลางหรือจุดตรง x แถวที่แล้วนั่นเองค่ะ3 4 5ได้ครบ5หลักก็ปักลงในหลักที่3 1 2 3เหมือนฝั่งนี้นะนี่จะเป็นแถวสุดท้ายของไอ้ตรงตัวฐานนี่นะคะแล้วก็ออกจากฐานก็จะเป็นโซ่3แล้วก็ถักลักษณะฐานดอกหางนกยูง1 2 3 F ลงในหลักที่2 1 2 3 F 3หลักขั้นงานด้วยโซ่3 F 3หลักลงที่เดิมนี่คือฐานดอกของเรานะคะค่อยๆดูค่ะเพื่อนๆอย่าใจร้อนนะใจเย็นๆถ้าไวไปก็กดย้อนกดหยุดดูแล้วก็ย้อนทำความเข้าใจนะคะแล้วก็โซ่3 x ลงในหลักที่3แล้วก็ถักฐานลงตรงกลางหรือตรง x แถวที่แล้ว f 5หลัก1 2 3 4 5ครบ5หลักก็ปักลงบนหลักที่3ถัดมาเลยนี่ปิดหัวฐาน1 2 3แล้วก็ถักลักษณะเดิม F 3หลักลงไปในหลักที่3 ครั้งโซ่3 F 3หลักลงที่เดิมโซ่3 x ลงในหลักที่3ปิดหัวฐานตรงนี้ f 5หลักลงไปมันจะอยู่กึ่งกลางเลยนะคะแล้วก็ x ลงในหลักที่3ถัดมา1 2 3 f 3หลักลงในหลักที่2ขั้นงานด้วยโซ่3 F 3หลักลงที่เดิมท
ทีนี้จะเข้ามุมจำได้ไหมคะเราจะเว้นโซ่3 1 2 3โซ่3เว้นโซ่3ตรงนี้นะปักลงโซ่3ข้างๆมุมเลยค่ะข้างๆมุมซ้ายขวานี่สำคัญเราจะข้ามตัวนี้มานะ x ลงไปแล้วก็ขึ้นมุมโซ่3แล้วก็ f 2 หลักขั้นงานด้วยโซ่2ในมุมนะคะในมุมนี่โซ่2ตลอดออกจากมุม1 2 3ก็ให้ x ลงโซ่3ข้างๆมุมไม่ใช่ตัวนี้นะข้างๆมุมนี่ x ลงไปแล้วก็โซ่3แล้วก็เริ่มถักเหมือนที่ผ่านมานะคะลงจนสุดแถวขึ้นให้ดูอีก1ครั้งโซ่3เสร็จแล้วใช่ไหมคะข้ามตรงนี้นะปักลงในหลักที่2 f 3ครั้งลงในหลักที่2โซ่3 f 3ครั้งลงที่เดิมโซ่3แล้วก็ให้ x ข้ามไปตรงนี้มานะปักลงในหลักที่3ของฐานแล้วก็ f 5หลักลงตรงกลางหรือตรง x แถวที่แล้ว1 2 3 4 5ปิดหัวฐานในหลักที่3ให้ได้ลักษณะนี้ออกจากนี้ก็1 2 3แล้วก็ถักเหมือนเดิม f 3หลักลงในหลักที่2ขั้นงานด้วยโซ่3นะคะ1 2 3แล้วก็ f 3หลักลงที่เดิมเราจะถักแบบนี้ยาวไปจนสุดแถวค่ะตรงไหนเป็นมุมก็อย่าลืมนะคะนี่ค่ะตรงไหนเป็นมุมก็อย่าลืมนะปัก x ลงในนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะปักลงในนี้แล้วก็เข้ามุมแล้วก็มาปักลงในนี้แล้วก็ลงตามลายเหมือนจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวค่ะเราถักมาจนถึงมุมสุดท้ายตรงนี้แล้วนะคะก็โซ่3 x ลงในโซ่3ตรงนี้ก่อนแล้วก็โซ่3ข้ามตรงนี้ค่ะมาปักลงในหลักที่2นะคะ f 3หลักลงไป1 2 3ขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ f 3หลักลงที่เดิมจบแถวนี้ด้วย f นะคะปักลงในตรงโซ่3นี่เลยดึงขึ้นมาปลดจบด้านนี้ด้วย f ก็เทียบเท่าโซ่3ฝั่งนี้เราเน้นนะคะเน้นเลยถ้าถักผิดก็คือผิดนะงานจะไม่เยื้องออกเป็น V เห็นไหมคะมันเริ่มเยื้องออกเป็น V แล้วฝั่งนี้ก็จะเริ่มเยื้องออกเป็น V ฝั่งนี้ขึ้นงานได้โซ่3ฝั่งนี้จบงานได้ F ก็คือแทนโซ่3นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราวางงานให้ดูนะนี่นะคะเราวางงานให้ดูจะได้เห็นเด่นชัดค่ะนี่ตรงมุมตรงคอ V ตรงนี้นะคะพลิกงานกลับไปกลับมาตรงนี้สำคัญมากๆอยากให้เพื่อนๆใส่ใจนิดนึงถ้าริมตรงนี้ทำผิดงานเราจะมันไม่เยื้องออกเป็นคอ V นะคะอันนี้งานเราเห็นไหมคะทำถูกต้องมันก็จะเยื้องออกจนมาถึงจุดจบของคอ V ของมันเองค่ะลายมันจะขยายออกไปเรื่อยๆแขนซ้ายขวาฐานนะคะ1 2 3ดอกเราก็จะได้นี่ค่ะดอกมัน1 2 3 4ขึ้น3ฐานจะได้4ดอกด้านหลังเราขึ้น1 2 3 4ขึ้น4ฐานเราก็จะได้1 2 3 4 5ขึ้น4ฐานได้5ดอกขึ้น3ฐานได้4ดอกฉะนั้นเสื้อตัวนี้อก38 40ใส่ได้เราจะแบ่งด้านหลัง5ดอกแขนซ้ายขวา4ดอกถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการด้านหลัง6ดอกนะคะคุณก็สามารถเพิ่มห่วงเป็น5ห่วงได้ค่ะเพราะว่า1ช่วงดอกตรงนี้ฐานถึงฐานใช้5ห่วงนะคะถ้าใครต้องการแขนเล็กกว่านี้อยากจะได้ดอก3ดอกคุณก็ขึ้นฐานแค่2ดอกแล้วว่ามันแคบไปลองขึ้นตามนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วค่อยไปปรับลดในตัวต่อๆไปของเพื่อนก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้เราขอจบไว้ที่แถวที่1 2 3เราขอจบไว้ที่แถวที่3นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP 2สำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ Yeah, bring you up. Yeah, come on.